สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง 13 Family แห่งนี้และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ด้วยนะคะมาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะแขกรับเชิญของดิฉันยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะคะเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 ในมหาวิทยาลัยชื่อดังแต่ว่าประวัติเขาไม่ธรรมดาวันนี้เขาเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะยังเรียนไม่จบแต่ตั้งแต่เด็กๆค่ะเป็นคนที่รักดีแล้วก็ใฝ่เรียนนอกจากนั้นก็ยังทำมาหากินตัวเป็นเกลียวหาเงินส่งตัวเองเรียนมาจนโตเลยนะคะผ่านประสบการณ์มามากมายจนกระทั่งวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจแว่นตาเป็นของตัวเองวันนี้ขอต้อนรับน้องแบงค์ชาคริตบุญประกอบศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะแบงค์สวัสดีครับโอ้โหได้นั่งคุยกับนักธุรกิจรุ่นใหม่แบบนี้ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะครับผมก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับแบงค์ด้วยบางคนน่ะยังหาธุรกิจยังหาอะไรทำอยู่เลยแต่ว่านี่แบงค์คือยังเรียนไม่จบแต่ก็ถือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณครับย้อนกลับไปตอนเด็กๆเห็นบอกว่าเกิดมาในครอบครัวที่ก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยสิคะใช่ครับคือเกิดมาในครอบครัวที่แบบอยู่ในชุมชนแออัดนิดนึงอะครับก็คือแบบพ่อหาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยครับแล้วคือพ่อผมเล่ามาว่าพ่อเป็นคนจนนะไม่ได้มีอะไรมาให้เคยทำขายลูกชิ้นขายไอติมขายขับรถ2 แถวอะไรเงี้ยครับทำทุกอย่างครับผมเคยตอนเด็กๆพอพ่อเล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยแบบนอนร้องไห้กับพี่ครับว่าทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้มีพี่น้องกี่คนมีพี่คนหนึ่งครับเป็นพี่สาวค่ะใช่ครับเกิดมาตอนเด็กๆก็ยังเห็นภาพเหล่านั้นอยู่ใช่ไหมแล้วคุณแม่ทำอะไรตอนนี้คุณแม่อยู่บ้านเฉยๆแล้วครับคุณแม่ปวดหลังปวดขาเนี่ยครับเพราะคุณแม่ก็ทำตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับทำงานหนักใช่ทำงานทั้ง2 คนเลยครับทำงานหนักตั้งแต่เด็กเลยค่ะอยู่ในชุมชนแออัดแถวไหนคะอยู่ตรงแถวบางจากครับข้างในจะเป็นนิรันดร์คอนโดแบบแออัดหน่อยค่ะสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมก็จริงๆแล้วเนี่ยมันชวนให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีคนชักพาไปอยู่ในสิ่งที่ไม่ดีได้ถูกไหมคะใช่ครับเห็นอะไรบ้างตอนเด็กๆโอ้โหเห็นตั้งแต่ยาบ้าปืนแบบการยิงกันอะไรครับเพราะว่าเห็นความรุนแรงทุกอย่างรุนแรงทุกอย่างครับมีเมียน้อยทุกอย่างผูกคอตายจ่าตาผมเลยครับใช่แบบโอ้ผมตอนทุกวันนี้ผมยังติดตาอยู่เลยครับเพราะว่าแบบทุกอย่างมันอยู่ในแง่ลบครับแต่ผมยังดีที่มีป้าม้าคอยแบบเป็นแบบอย่างให้ผมเพราะป้าเนี่ยครับเขาจะสอนตลอดเลยว่าอย่างนี้ไม่ดีนะอันนี้ดีนะเราไปทางนี้นะอะไรเงี้ยครับคือถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงก็ตามแต่ว่าพ่อกับแม่สอนมาตลอดว่าสิ่งนั้นดีสิ่งนั้นไม่ดีใช่ครับแล้วก็เหมือนกับมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็โอ้โหทำงานขยันขันแข็งนะหาเงินตัวเป็นเกลียวน้องแบงค์กับพี่สาวก็เลยต้องฝึกฝนในการที่จะช่วยเป็นกำลังสำคัญของที่บ้านตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมทำอะไรมาบ้างตั้งแต่เด็กนะครับสำหรับตัวผมเองผมเลยตั้งแต่เด็กผมเลยขายผ้ายูกิกับลูกแก้วครับตั้งแต่เด็กตอนป.ใช่ตั้งแต่ประถมเลยใช่ตั้งแต่ประถมขายของแล้วอ่ะใช่ครับแล้วพอขึ้นมามัธยมต้นเนี่ยครับผมก็เลยแบบอันเนี้ยไปทางด้านกีฬาแล้วก็ติดเยาวชนอย่างเงี้ยครับเยาวชนทีมชาติอะไรเงี้ยครับแล้วพ่อก็จะไปวิ่งเพราะผมเป็นโรคภูมิแพ้แล้วพอพ่อจะวิ่งเสร็จปุ๊บโรคนี้ก็หายเลยติดกีฬาอะไรทีมชาติเป็นคาราเต้ครับคาราเต้ใช่คาราเต้เยาวชนทีมชาติใช่ครับแต่แบบเป็นแค่เป็นสักพักเดียวนะครับไม่ได้แบบเป็นไม่ได้สานต่อใช่แต่ว่าก็แปลว่าเป็นคนที่มีทักษะหลากหลายมากแล้วก็เรียนดีด้วยใช่ไหมคะแบงค์ใช่ครับนี่คือข้อดีที่ทำให้แบงค์เหมือนกับว่ามีอะไรที่เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ตัวเองพัฒนาตัวเองตลอดถูกไหมคะทั้งกีฬาทั้งการเรียนส่วนเรื่องการทำมาหากินก็ถือว่าได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตอนม.4 ครับม.4 ม.5 ผมก็ไปทำงานร้านสะดวกซื้อร้านไดโซอะไรเงี้ยครับร้านคุมุโรย่าอะไรเงี้ยที่ร้าน60 บาทนะครับอันนี้คือแบบหนักมากเพราะเป็นนายญี่ปุ่นเขาจะต้องตรงเวลาแบกของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วต้องมีวินัยสูงมากทำงานหนักมากใช่ครับแล้วก็ต้องเรียนไปด้วยใช่ตอนนั้นคือเริ่มไปทำงานพิเศษร้านใหญ่ๆแบบนี้ตั้งแต่ชั้นมัธยมเลยเหรอคะใช่ครับตั้งแต่มัธยมเลยครับโอ้ยเป็นเก่งมากค่ะผมคิดว่า
โอกาสต่างๆครับมันไม่ได้มาหาเราเองเราต้องเดินออกไปครับแต่มัธยมก็เรียนหนักด้วยอ่ะใช่ครับ ก็คือต้องไปทำงานตอนกลางคืนทำงานตอนเสาร์อาทิตย์บางทีก็เสาร์อาทิตย์ครับบางทีก็แบบพอปิดเทอมก็ทำครับผัดกันไปเรื่อยๆค่ะก็เลยไม่เดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายถูกไหมคะใช่ครับเพราะเป็นคนที่หาเงินส่งตัวเองเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยหนักใจเพราะเรียนก็ดีทำงานก็ได้หาเงินเป็นใช้เงินเป็นแบบนี้พี่สาวก็เหมือนกันพี่สาวก็เหมือนกันครับค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะแบงค์เอาล่ะเส้นทางที่จะก้าวเข้ามาสู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะตอนนั้นก็คือตั้งเป้าไว้ยังไงตั้งเป้าไว้ตอนจะเข้ามหาลัยครับผมเพื่อนผมทั้งหมดจะเข้าสายวิศวะหมดเลยครับผมก็ตั้งใจว่าเขาจะเข้าวิศวะแล้วแต่สุดท้ายครับผมมาดูตัวเองว่าผมไม่ชอบฟิสิกส์ผมก็เลยแบบเข้ามาแบบเขาอยากรู้พวกการเงินด้านตลาดการเงินต่างๆคือหัวการค้าเนี่ยใช่ไหมแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะไปทางนี้น่าจะไปทางเรื่องการเงินการบริหารธุรกิจเรื่องเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะผมก็เลยแบบหาคณะอะไรที่แบบมันเข้ากับผมได้บ้างผมก็เลยมีเศรษฐศาสตร์เห็นผมบอกว่าเศรษฐศาสตร์มาจบมาเป็นโบรกเกอร์อะไรอย่างนี้ได้ปุ๊บผมก็เลยแบบว่าโอ้ยน่าสนใจผมก็เลยลองสมัครดูแล้วก็เข้าได้ครับค่ะก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่มหาลัยมศวครับค่ะมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ประสานมิตรนะคะก็เรียนคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะตอนนี้ก็คือปี4แล้วตั้งแต่มาเรียนมหาวิทยาลัยทำงานพิเศษมากขึ้นไหมเยอะมากเลยครับมากกว่าตอนมัธยมอีกใช่ไหมคะเพราะว่าเวลามันสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่าตอนเรียนมัธยมใช่ไหมคะทำอะไรบ้างเด่นๆตั้งแต่ผมได้โอกาสมา Stock Tomorrow ครับก็ได้มาเป็นเด็กถือไมค์ได้มาเป็นเด็กขายคอร์สเด็กถือไมค์ทำยังไงคือคนจะถามว่าต้องยกมือใช่ไหมครับผมจะอยู่ด้านหลังแล้วผมจะวิ่งให้ไมค์ไงครับใช่เพราะว่าคือ Stock Tomorrow เนี่ยไม่เพียงแต่ขายหนังสือก็ยังมีคอร์สอบรมที่มีวิทยากรต่างๆมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องการสร้างตัวเองในเรื่องธุรกิจในเรื่องของกุญแจแห่งความสำเร็จอะไรต่างๆที่พอมีคอร์สอบรมปุ๊บเป็นเด็กวิ่งไมค์ให้วิทยากรใครยกมือถามแบงค์วิ่งไปเอาไมค์ให้วิ่งอย่างนี้เลยครับถามได้ไหมได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยเป็นเด็กวิ่งไมค์เนี่ยหรือว่าเขาดูแลกันยาวๆเขาจะดูแลเป็นพี่น้องมากกว่าครับดูแลกันยาวๆอย่างนี้มากกว่าการที่ไปทำงานพิเศษในองค์กรที่ได้รับความรู้แบบนี้เนี่ยมีส่วนช่วยแบงค์ยังไงบ้างโอ้ยผมได้ความรู้มาเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านธุรกิจด้านการพัฒนาตนเองเนี่ยครับแล้วก็แบบโอ้ทำให้ผมรู้ว่าผมต้องไปทางไหนด้านการขายด้านการพัฒนาบุคลิกภาพอย่างเงี้ยครับค่ะหล่อหลอมตัวเองมาด้วยการทำงานอดิเรกหนักเอาเบาสู้ขายของมาไม่รู้จะกี่ชนิดแล้วท่านจำความได้เนี่ยขายของมากี่อย่างพี่หนิงเคยอ่านสัมภาษณ์ประวัติแบงค์เนี่ยบอกเห็นอะไรมีช่องทางที่จะขายได้ขายหมดเลยขายเลยครับพอจะจำได้ไหมว่าขายสินค้ามากี่ชนิดแล้วโอ้โหจำไม่ได้แล้วเพราะเป็นคนที่ทำงานมาเยอะมากแล้วพอได้รับความรู้มีคนมาชี้แนะแนวทางอะไรต่างๆไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็สะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรถูกไหมคะแล้วเรื่องของธุรกิจแว่นตามาเมื่อไหร่แว่นตามาตอนที่ผมทำที่ขาย iPhone นะครับแล้วผมทำงานประจำตอนนั้นปิด6 เดือนแล้วผมไม่รู้จะทำอะไรทำงานประจำไปด้วยแล้วก็แบบคิดว่าตอนนั้นกระแสขายออนไลน์กำลังมาผมก็เลยลองดูว่าตอนแรกก็ไม่รู้จะขายอะไรครับก็เลยขายบิ๊กอายไปก่อนครับที่ใส่แว่นที่ใส่เลนที่ทำให้ดูเหมือนตาโตอะไรอย่างเงี้ยขายเลนขายเข็มขัดขายกางเกงเลแล้วขณะนั้นก็คือทำงานพิเศษอยู่กับบริษัทเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆไปด้วย iStudio ใช่ไหมคะก็ไปทำงานพิเศษอยู่ตรงนั้นก็ได้เรียนรู้ว่าเขาทำยังไงระบบการค้าเขาว่าการบริการต้องเป็นที่หนึ่งนะบริการหลังการขายอะไรเงี้ยครับเราจะรู้ทิศต่างๆของแต่ละที่แล้วเราเอามาแบบมารวมกันนะครับแล้วก็เริ่มไปหาของว่าจะขายอะไรดีจับตลาดออนไลน์จับตลาดออนไลน์ครับขายนู่นขายนี่จนกระทั่งมาเจอแว่นตานะคะตอนนี้เขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะก็คือ GG Glasses GG Glasses นะคะซึ่งก็เป็นธุรกิจของน้องแบงค์เต็มตัวเดี๋ยวพักกันสักครู่มาฟังเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจนะคะว่าเด็กรุ่นใหม่แบบนี้
คิดจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองสั่งสมประสบการณ์มาไม่พอค่ะมันต้องมีวิธีอะไรบางอย่าง หรือมีองค์ความรู้อะไรบางอย่างที่เขาสะสมมาแล้วก็กลายมาเป็นธุรกิจได้สำเร็จช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะยังคงอยู่กับนักศึกษาซึ่งเป็นนักธุรกิจไปแล้วด้วยนะคะก็คือน้องชาคริตบุญประกอบศักดิ์หรือว่าน้องแบงก์กับธุรกิจแว่นตานะคะขายแว่นกรอบแว่นกันแดดนำเข้านะคะแบรนด์ GG Glasses Shop นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะที่มาโชว์ทำมานานหรือยังคะธุรกิจแว่นธุรกิจแว่นทำมาเกือบ2 ปีแล้วครับตั้งแต่เรียนปีขึ้นปี 3ขึ้นปี 3ใช่ขึ้นปี 3เริ่มธุรกิจนี้เลยใช่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนใครมาบอกเบิกทางหรือว่าไปได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับธุรกิจแว่นมาก็คือมีพี่คนนึงครับปกติผมเป็นคนใส่แว่นเป็นคนใส่ตาสั้นอยู่แล้วแล้วผมเปลี่ยนแว่นบ่อยมากแล้วเขามาทักว่าแบงค์แว่นซื้อที่ไหนดีทำไมเห็นแบงค์เปลี่ยนแว่นบ่อยเป็นคนชอบใส่แว่นตอนนู้นนะครับคือทั้งแว่นสายตาด้วยแล้วก็เป็นคนชอบเปลี่ยนกรอบแว่นด้วยใช่ไหมคะครับชอบเปลี่ยนกรอบแว่นด้วยผมก็เลยแบบทำไมเราไม่ลองมาจับธุรกิจนี้ดูบ้างแล้วแบบผมเรียนอยู่ครับลอง10 คนเดินมาต้องมี4 คนละที่ใส่แว่นเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมาเยอะไงครับแล้วทำให้แบบคนสายตาสั้นเยอะขึ้นผมเลยต้องจับกลุ่มนี้แล้วแบบมันไปได้ไกลครับเฮ้ยคือแค่มีคนมาสะกิดนิดเดียวแล้วตัวเองก็ใส่แว่นอยู่แล้วด้วยใช่ครับไปคิดเป็นธุรกิจได้เลยใช่แล้วเริ่มต้นยังไงคะเริ่มต้นก็คือตอนแรกครับผมก็จะรับมาก่อนรับมาจากแบบพวกเยาวราชสำเพ็งอะไรเงี้ยครับไปหาสวยๆมาไปหาสวยๆมาแล้วลองขายดูช่วงแรกก็ขายไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่าผมทำในออนไลน์ขายในออนไลน์ขายในออนไลน์แล้วก็คือแบบมีอะไรฮะ Facebook IG ใช่ครับพวกแอปต่างๆในการขายอย่างนี้ไปก่อนใช่ครับคือเริ่มต้นไม่มากแล้วพอมาโพสต์ขายตอนแรกไม่ค่อยดีโอ้ตอนแรกไม่มีใครเดือนแรกได้ประมาณ1 ถึง 2 อันเนี่ยครับแล้วเป็นไงท้อไหมคือท้อมากครับท้อแบบตอนแรกก็จะแบบจะถอดใจแล้วแล้วมีพี่คนหนึ่งว่าแบงค์ขายแว่นใช่ไหมผมบอกใช่ครับพี่เขาก็เลยบอกเอามาให้พี่อันนึงผมแค่อันนั้นนะครับทำให้ผมมีทุกวันนี้เป็นแว่นอันที่เป็นแรงบันดาลใจให้เดินต่อใช่คือพี่เขาอยากช่วยแบงค์ใช่ไหมหรือว่าตอนนั้นคือของเรามันสวยมากหรือมันถูกมากหรือมันยังไงเขาหาแว่นอยู่แล้วครับเขาหาแว่นพอดีใช่เขาหาแว่นพอดีผมก็เลยบอกนำเสนอพี่เขาผมก็เลยไปศึกษามาว่าพี่เขาหน้าอย่างนี้หน้าแบบนี้ต้องใส่แบบไหนผมก็เลยแบบบริการเต็มที่ครับปรากฏว่าโดนแล้วก็ได้อันแรกปุ๊บโอ้โหกำลังใจมาแบบสุดๆเลยครับพี่รักมากขายแว่นเนี่ยเอาตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยนะคะที่เราไปเลือกตามตลาดค้าส่งเนี่ยนะคะพอขายได้อันนึงเนี่ยกำไรเท่าไหร่กำไรก็อยู่ประมาณครึ่งอะครับพี่หลักร้อยใช่เพราะว่าเราจับของที่เป็นหลักร้อยใช่ครับเราก็จะได้ประมาณหลักร้อยสมมุติว่าซื้อมาในราคาส่ง200เราก็ได้ขายได้400ใช่ครับเท่ากับได้กำไร 50% ใช่ได้กำไร 50%นั่นคือแว่นอันแรกที่เป็นใบเบิกทางจนกระทั่งมีธุรกิจวันนี้ใช่ครับหลังจากนั้นทำยังไงต่อครับแบงค์หลังจากนั้นก็ผมก็เลยลองแบบไปศึกษาธุรกิจอันนี้ให้ลึกลงไปครับคือเป็นเกี่ยวกับเลนส์เกี่ยวกับการนำเข้าเกี่ยวกับพวกทำให้มันเยอะๆครับพี่ทำให้แบบรับมาเยอะเราจะได้ราคาที่ดั้มลงไปอีกอย่างนี้ใช่แล้วก็คือมัดล็อตใหญ่ๆเลยเราก็จะได้มาบวกได้กำไรเพิ่มขึ้นใช่กำไรเพิ่มขึ้นทีนี้ก็เริ่มจากขยับจากตลาดค้าส่งในบ้านเราใช่ครับเริ่มไปดูจีนดูเกาหลีดูอะไรอย่างนี้เหรอใช่ครับเก่งมากเลยผมจะมีดีลเลอร์อยู่ที่นู่นครับคือแบบคุยกับเขาไว้ก่อนแบบตอนแรกก็คุยกันเล่นๆสุดท้ายก็แบบพี่ส่งให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากลองขายดูซึ่งตอนนั้นเนี่ยการซื้อในราคาส่งในบ้านเราเนี่ยเริ่มขายได้แล้วถูกไหมคะเริ่มขายได้แล้วครับก็เหมือนกับเป็นมีตัวตนแล้วอยู่ในตลาดออนไลน์ใช่ครับแล้วตอนนั้นคือตั้งชื่อเป็น GG Glasses Shop เลยตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่แรกเลยเวลาโพสต์ก็คือใช้ชื่อ GG Glasses Shop เลยใช่เพราะว่า GG มันจะเหมือนกับ Good Glasses ด้วย1เป็นความหมายที่ดีแล้วก็ตัว G ครับมันจะเป็นตัว G เหมือนกับแว่นนะครับ2ตัวแล้วก็ Glasses น่ารักมาก
คิดละเอียดขนาดนี้เลย ใช่ครับนี่พอเริ่มมีตัวตนเริ่มมีลูกค้าทางออนไลน์ เราก็เริ่มติดต่อผ่านชื่อเนี้ยแบรนด์เนี้ยไปยังดีลเลอร์ต่างประเทศใช่ครับอันนี้ก็ต่างประเทศสุดยอด แต่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหมมันก็มีเพิ่มขึ้นบ้างครับแต่สำคัญคือด้านการตลาดมากกว่าในการเราจะโปรโมทในตัวแว่นนี้ให้คนเห็นเยอะๆยังไงให้ขายดียังไงเราก็ต้องมีการไปออกบูธไปออกบูธขายตามงานต่างๆใช่เพื่อทำการโปรโมทร้านเราทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นครับค่ะตอนนี้แว่นตาราคาถูกที่สุดและแพงที่สุดในร้านของแบงค์อยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่จากมีหลักร้อยครับยันหลักพันแล้วก็แต่ส่วนมากครับพันนี่เท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ 8,900 ครับคือเริ่มขยับมาหาผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงขึ้นใช่สูงขึ้นแต่ก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมเพิ่มขึ้นครับแต่ส่วนมากครับผมที่พลิกได้เลยก็คือเลนครับเลนนี่มาทีหลังเลนมาทีหลังตอนแรกคือเลือกกรอบก่อนแค่กรอบอย่างเดียวตอนแรกก็ขายแค่กรอบมันก็ถึงจุดๆนึงแล้วได้จุดๆนึงแล้วก็สามารถเลี้ยงเราได้ละแล้วสุดท้ายปุ๊บเราไปติดต่อแบบแต่ละที่ไปขอเขาศึกษาเลนอย่างนี้เลนแบบนี้เป็นยังไงเลนบูคัสมัลติโค้ดอะไรเงี้ยเป็นยังไงพอเราได้ไปเรียนปุ๊บโอ้โหตลาดนี้มหาศาลมากเลยครับใช่แล้วผมก็ไปติดต่อเขาว่าพี่ผมอยากตัดกับพี่ครับถ้าผมเอามาตัดแบบเป็นโปรโมชั่นทางร้านมาตัดกับพี่แบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับพี่เขาจะให้ราคาที่เท่านี้นี่คือร้านตัดเลนใช่ร้านตัดเลนคือเลนของแว่นตาของ GG Glass Shop เนี่ยคือสำหรับคนที่สายตาปกติแล้วก็มีสายตาสั้นอะไรต่างๆด้วยไหมสายตาสั้นคือต้องเอาไปเปลี่ยนครับแล้วทั้งร้านเรามีบริการทุกอย่างคือมีทั้งซื้อกรอบปุ๊บแล้วก็สามารถวัดสายตาแล้วก็ส่งมาทางร้านเราสามารถตัดให้ครบวงจรได้เลยครับนี่คือพัฒนาการให้บริการมากขึ้นเรื่อยๆตอบโจทย์ทุกๆโจทย์ที่มีเข้ามาใช่ครับเริ่มจากกรอบแว่นสวยๆเริ่มจากเอาละเลนสมมติเราไปตามตลาดค้าส่งมันก็คงเป็นเลนแบบธรรมดาไม่มีคุณภาพก็เริ่มศึกษาลึกขึ้นเรื่อยๆใช้เลนที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆจับมือกับคนที่เขาทำเลนโดยเฉพาะแล้วเราเลือกกรอบสวยๆมาเจอกันใช่โอ้เส้นทางมันเป็นอย่างนี้นี่เองสุดยอดมากเอาละช่วยยกตัวอย่างหน่อยเท่าที่แบงค์เอามาโชว์นี่แปลว่าต้องเป็นแบบที่โดดเด่นละใช่จะเป็นแบบที่ขายดีครับแบบที่ขายดีในเวลานี้ตอนนี้เขาฮิตอะไรกันตอนนี้นะครับจะเป็นแบบนี้ครับใช่จะเป็นแบบขอบเว้ามันทำให้แบบดูสมาร์ทขึ้นค่ะอันนี้คือดูเป็นวินเทจหน่อยนะใช่จะเป็นแล้วก็เป็นคนแบบว่าเป็นดูเป็น business look นะใช่ไหมคะก็คือเป็นคนทำงานอะไรต่างๆผู้ใหญ่ก็จะใส่แบบนี้ใช่ครับแต่วัยรุ่นก็ซื้อกันหรอวัยรุ่นโอ้โหซื้อเยอะมากเลยครับรุ่นนี้นี่อย่างนี้เท่าไหร่ถ้าแบบนี้อยู่ที่390 บาท390คือมันดูแพงกว่านี้นะแต่ว่า GG Glass Shop ได้ขาย390อ่ะตัวไหนอีกตัวไหนที่เป็นที่นิยมลองเป็นที่นิยมก็จะเป็นตัวด้านขาไม้เนี่ยครับขาไม้ใช่จะเป็นอันนี้ก็ดูหรูขึ้นไปอีกค่ะดูหรูขึ้นไปอีกขาเป็นไม้นะคะอันนี้ก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งวัยรุ่นใส่กันใส่ได้หมดเลยครับผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยตัวนี้ได้หมดทดลองนะคะอันนี้ก็คือเวลาที่คนเขาซื้อแว่นทางออนไลน์เขาจะทดลองได้ยังไงอะคะคือแบงค์ถ้าซื้อแว่นทางออนไลน์เขาจะทดลองได้ยังไงก็คือเขาจะดูแบบมาก่อนครับเขาดูแบบมาก่อนใช่จะดูแบบมาก่อนแล้วแบบสมมติแถวบ้านเขาเองครับเขาจะมีแบบต่างๆหรือแบบเรามีแบบมีพรีเซนเตอร์ให้เขาแล้วเขาจะมองจากหน้าเขาแล้วเขาจะมาเปรียบเทียบกับเขาครับค่ะแล้วในแอคเคาท์เราที่ขายทางออนไลน์เนี่ยเราก็เหมือนกับมีแคตตาล็อกด้วยใช่ไหมคะใช่มีแคตตาล็อกครับมีแคตตาล็อกด้วยและถ้าเกิดว่านอกเหนือจากแคตตาล็อกสมมุติอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะซื้อก็ไปหาเอาในท้องตลาดหรือว่าอาจจะแบบชอบแบรนด์นั้นแบรนด์นี้แล้วอยากได้ทรงอย่างนี้แล้วก็ติดต่อเข้ามาว่ามีไหมใช่ครับแบบนั้นเลยครับแล้วถ้าไม่มีแบงก์ก็หาให้หรอหาให้ครับรักจริงๆเลยน่ารักมากอ่ะไหนลองดูเมื่อกี้ลืมถามขาไม้นี่เท่าไหร่อยู่เพิ่มมา100 บาทครับเป็น490 บาท490ค่ะอันนี้พี่หนิงว่าอันนี้กำลังฮิตมากเนี่ยกำลังนิยมมากเลยเนี่ยค่ะเป็นแว่นกองแสงแบบดีครับค่ะเพราะว่ามันจะมืดกว่าปกติใช่ค่ะทำให้ถนอมสายตาเวลาเจอแดดด้วยอย่างนี้คือเลนแบบนี้มีคุณภาพพอที่คือเราเลือกมาอย่างดีแล้วใช่เราเลือกมาอย่างดีแล้วครับมันจะมีหลายเกรดครับซึ่งตอนแรกผมเอาเกรดแบบล่างมาเอาเกรดถูกๆก่อนใช่แล้วจะฟีดแบ็กมาผมก็โดนแบบคอมเพลนอย่างเงี้ยครับแล้วพอผมสู้ผมก็เลยเอาพอผมมีรายได้มาสักหนึ่งแล้วปุ๊บผมก็เลยเอารายได้เนี้ยไปทุ่มกับ
เลนส์พวกให้มันดีขึ้นนะครับแต่ไม่ได้แพงแบบเวอร์นะครับใช่ให้ตอบโจทย์คนที่ห่วงเรื่องสุขภาพสายตาก็คือดูแลลูกค้าที่กังวลเรื่องพวกนี้ด้วยอยากได้กรอบสวยๆและเลนส์ดีด้วยเราก็ไปหามาให้แต่ว่าตลาดล่างก็ยังคงรักษาไว้อยู่ครับถูกคนไม่คิดมากอะไรใส่แล้วเปลี่ยนใส่แล้วทิ้งอะไรแบบนี้ใช่ครับก็ยังมีอยู่ครับแปลว่าถูกที่สุดคือ390นี่คือราคาที่ถูกที่สุดครับอันนี้เท่าไหร่อันนี้อยู่ที่690ครับ690ค่ะดีขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในราคาที่จับต้องได้เยอะเลยนะคะแล้วพวกสีนะคะแบงค์พวกสีอย่างเงี้ยเนี่ยสีแดงสีเขียวอะไรต่างๆที่น้องแบงค์เอามาโชว์อันนี้จะเป็นพวกแฟชั่นครับเพราะแฟชั่นเนี่ยผมต้องตามแฟชั่นเขาด้วยว่าเขาไปถึงไหนแล้วแล้วลูกค้าต้องการแบบไหนมากกว่าค่ะอย่างนี้ขายดีไหมอย่างนี้ขายได้ครับขายได้แต่ว่าขายได้ก็คือขายดีในระดับนึงต้องคนที่ชอบจริงๆต้องคนที่ชอบจริงๆครับต้องเปรี้ยวหน่อยแล้วร้านผมจะมีหลายแบบมากใช่ดูแบงค์อธิบายเรื่องสินค้าอย่างมีความสุขเนี่ยแปลว่ามาถูกทางจริงๆนะเหมือนขายในสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะใช่ครับผมคิดว่าหาโปรดักต์ไหนที่แบบผมสามารถทำได้ยาวๆและชอบในตัวมันเองเนี่ยซึ่งตัวผมเป็นคนชอบแบรนด์อยู่แล้วแล้วผมสามารถแบบคีเอทได้มีโปรโมชั่นอีกหลายแบบที่ผมต้องคิดไว้นี่ครับไปต่อยอดได้หลายๆอย่างเลยหลายอย่างเห็นบอกว่าตอนที่ช่วงออกบูธที่ขายดีมากๆเนี่ยรายได้วันหนึ่งเป็นแสนเลยนะตอนช่วงออกบูธนะไม่งั้นก็ขายในออนไลน์แปลว่าตอนนี้คือสามารถที่จะอยู่ได้เก็บเงินได้ลงทุนต่อได้ด้วยเงินของธุรกิจแว่นตาที่สร้างมาใช่ครับไม่ถึง2 ปีเลยนะไม่ถึง2 ปีเร็วมากๆหัวใจแห่งความสำเร็จที่แบงค์อยากจะแบ่งปันคืออะไรคือถ้าคิดว่าไม่ยอมแพ้ครับแล้วแบบเราทนต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาผมคิดว่ามันจะก้าวอีกระดับหนึ่งเลยครับเพราะผมเป็นคนที่แบบทำแล้วทำจริงแล้วก็ต้องอดทนในการทำที่แบบมันถ้ายังไม่ได้เราก็ต้องทำพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วมันถึงจะแบบไปสักเซสอย่างเงี้ยครับค่ะนอกจากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำมาค้าขายมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค้นหาตัวเองเจอว่าตัวเองชอบอะไรรักอะไรแล้วก็หยิบจับสิ่งนั้นมาเป็นธุรกิจแล้วก็คือการพัฒนาเรียนรู้ไม่หยุดหย่อนเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเขาถูกใจผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนี่คือเคล็ดลับความสำเร็จของน้องแบงค์นะคะพักกันสักครู่หาแรงบันดาลใจในช่วงสุดท้ายสำหรับน้องๆวัยรุ่นวัยเรียนและนักศึกษาที่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายกับเจ้าของธุรกิจแว่นซึ่งยังเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4อยู่เลยนะคะเป้าหมายในชีวิตของแบงค์จะทำอะไรต่อไปก็คือถ้าผมจบแล้วเนี่ยอีก2 เดือนผมจะจบแล้วก็คือผมอยากศึกษาด้านเซลล์เพราะผมอยากเป็นเรียนรู้แบบเจ้าของธุรกิจไปขายเจ้าของธุรกิจได้พูดคุยกับเจ้าของธุรกิจยี่ปัวต่างๆเพราะผมได้มาจากพ่อบอกว่าถ้าเราอยากรู้อะไรเราก็ไปศึกษาด้านนั้นต้องลงจริงเพราะผมเป็นเซลล์ไงครับเพราะผมว่าเซลล์มันไม่มีวันตายอยู่แล้วผมก็เลยแบบอยากเข้าไปแบบศึกษาธุรกิจต่างๆขายธุรกิจต่างๆอย่างเงี้ยครับให้ลึกขึ้นแล้วก็จะได้เปิดตัวเองไปสู่ธุรกิจในแวดวงใหม่ๆเพิ่มต้นขึ้นเพิ่มขึ้นอีกใช่ครับแต่แว่นตาก็ยังคงอยู่ทำอยู่ครับทำอยู่เรื่อยๆแล้วผมจะหาพาร์ทเนอร์เข้ามาทำในส่วนธุรกิจอันนี้แล้วผมจะแบบพัฒนาบริหารอยู่ใช่แล้วผมก็จะไปเปิดธุรกิจอีกธุรกิจนึงอะไรเงี้ยครับเก่งมากเลยน้องแบงค์ขอบคุณครับอยากจะบอกคนที่ตอนนี้ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่แล้วยังไม่ได้มีฝันไม่ได้หาตัวเองเจอหรือว่ายังไม่เคยทำมาค้าขายอะไรมาก่อนเนี่ยน้องแบงค์อยากจะให้กำลังใจยังไงว่าทุกคนสามารถทำได้ไหมทุกคนครับสามารถทำได้หมดเราต้องไม่ว่าเราจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยเราเข้าไปลองก่อนครับผมแนะนำว่าให้เข้าไปลองก่อน
อย่างผมเองครับผมเข้าไปลองในทุกๆแบบ แล้วผมรู้ตัวเองว่าผมชอบแบบไหนมากกว่า ในการที่จะบอกเฮ้ยดีไหมเราจะเข้าไปดีไหมมันเข้ากับเราไหมเอาแต่คิดไม่ได้ทดลองสักทีก็เลยไม่รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ จุดเด่นของผมก็คือผมอะคิดอะไรแล้วผมลงมือ ลุย ทำตอนนั้นเลยใช่อันนี้คือประเด็นหลักของผมเลยครับคือผมคิดปุ๊บถ้ามันทำได้ผมลุยเลยครับขายดีขายไม่ดีไม่รู้แต่ขอลองขอลองก่อนครับขอลองแล้วทำให้เต็มที่ที่สุดถึงมันจะล้มถึงผมจะทำล้มผมก็สามารถขึ้นมาใหม่ได้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยครับเก่งมากๆอยู่ที่ตัวเราเองแล้วก็กล้าคิดกล้าลงมือทำทุกอย่างที่ผ่านก็จะเป็นบทเรียนให้ก้าวต่อไปอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆแบงค์สำหรับท่านผู้ชมที่ฟังเรื่องราวของน้องแบงค์ตั้งแต่ต้นรายการนะคะเราเกิดมาในสภาพที่ไม่เหมือนกันนะคะคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะบางคนก็เกิดในสภาพที่ครอบครัวไม่นี่พ่อแม่แตกแยกสถานะการเงินไม่ดีอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีแต่ว่าทุกคนสามารถสร้างชีวิตด้วยตัวเองได้ไหมแบงค์ทุกคนนะครับผมเชื่อว่าสามารถสร้างด้วยตัวเองได้หมดอยู่ที่ mindset ของเราครับถ้าเราคิดว่า mindset ของเรายังอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหนยังไม่รู้จักพัฒนาตัวเองมันก็จะอยู่แบบนั้นนะครับเราต้องก้าวออกมาจากที่เราเป็นณจุดนั้นถ้าเราอยากจะออกมาอย่างผมครับอยากจะก้าวออกมาแบบเราไม่อยากอยู่ชีวิตแบบนั้นละเราก็ต้องหาอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเราจะรู้ว่าสุดท้ายอะครับมันจะสอนประสบการณ์นะครับทุกอย่างมันจะสอนตัวเราเองมันจะมีทางออกให้เราเปิดประตูออกจากชีวิตแบบที่เราไม่ชอบตรงนั้นใช่ครับผมเชื่อว่าโอกาสอยู่รอบตัวเราอยู่ที่ว่าเราจะฟ้าหรือไม่เราจะแบบเข้าไปเจอโอกาสนี้ไหมมากกว่าค่ะเด็กๆที่สมมุติว่าดูพี่แบงค์อยู่แล้วก็กำลังท้อแท้กำลังรู้สึกว่าสองจิตสองใจลังเลจะไปทางสีขาวหรือจะไปทางสีดำจะไปทางบวกหรือจะไปทางลบจริงๆตั้งหลักได้ครับไม่ว่าสิ่งแวดล้อมเราจะเป็นยังไงใช่ครับผมเชื่อแบบนั้นมาตลอดค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าน้องแบงค์จะเป็นกำลังใจแล้วก็ตัวอย่างของเขาก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นใหม่อีกจำนวนมากไม่ว่าจะเกิดมาในสภาพสถานะครอบครัวในสิ่งแวดล้อมหรือว่าพื้นฐานต้นทุนชีวิตอย่างไรก็ตามสามารถสร้างด้วยตัวเองได้ไม่ว่าจะสร้างธุรกิจสร้างชีวิตสร้างอนาคตแล้วก็ถึงวันหนึ่งก็เข้มแข็งพอที่จะมาแบ่งปันคนอื่นแบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะน้องแบงค์หวังว่าจะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับจากวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะแล้ววันนี้เราทั้งสองคนลาไปด้วยพลังที่มาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ก้าวออกจากสิ่งที่ตัวเองไม่ปรารถนาออกไปสร้างชีวิตใหม่ให้ประสบความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ